รโทษกรรมเหมาเข่งปล่อยผีร้างผิดคดี 112 จากเวทีระดมสมองคณะกรรมาการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการออกกฎหมายนิรโทษกรรมแต่ยังไม่ตกผลึกมีคิดเห็นแตกออกเป็น2 ฝ่ายอย่างสุดขั้วระหว่างฝ่ายที่เห็นว่าปล่อยผีร้างผิดคดี 112 นิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งกันไปเลยกับฝ่ายที่เห็นว่าล้างผิดคดี 112 ทำได้แต่ต้องมีเงื่อนไขเหมือนทำสัตยาบันร่วมกันว่าจะสารภาพผิดและไม่ทำผิดกฎหมายซ้ำพร้อมกับต้องแยกแยะให้ออกว่าการกระทำเช่นใดที่เป็นการปฏิรูปหรือล้มล้างสถาบันกันแน่ไม่เช่นนั้นจะกลับสู่วงจรอุบาทกลับไปกระทำผิดซ้ำซากอีกเช่นเคยเริ่มที่ความเห็นของนายณัฐวุฒิ ใส่เกลืออดีตเลขาธิการแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.หรือคนเสื้อแดงประสบการณ์โชคโชนแกนนำม็อบชุมนุมประท้วงบนท้องถนนผ่านการถูกจับกุมคุมขังติดคุกและมีคดียาวเป็นหางว่าวกว่าจะหลุดพ้นคดีกลับมาใช้ชีวิตปกติแทบรากเลือดออกมาฝ่าทางตันในเรื่องนี้ว่าควรนิรโทษกรรมเหมาเข่งตั้งแต่เหตุการณ์รัฐประหาร 2549 ยันม็อบ3 นิ้วกวนเมืองจับจ้วงสถาบันเบื้องสูงจนโดนคดีมาตรา 112 เพราะคนเหล่านี้ล้วนเป็นคนหนุ่มสาวที่ยังมีอนาคตไกลแต่ต้องติดคุกแต่ก็ยอมรับว่านิรโทษกรรมไปแล้วความขัดแย้งไม่ได้จางหายไป 100% แต่ยังน้อยช่วยบรรเทาปัญหาความขัดแย้งที่สั่งสมมานานให้เบาบางลงขณะที่ท่าทีพรรคก้าวไกลแน่นอนต้องการนิรโทษกรรมล้างผิดคดี 112 แบบเหมาเข่งนายรังสิมันต์โรมถึงกับยอมรับกลางวงคณะกรรมการนิรโทษกรรมว่าบางแนวความคิดต้องแยกกลุ่มตามคดีโดยอาจนำคดีมาตรา 112 ไว้ทีหลังบางฝ่ายเห็นว่าให้รวมกันเป็นแพ็กเกจเดียวหรือบางฝ่ายเห็นว่ามาตรา 112 มีหลายระดับซึ่งมีหลายแนวคิดจึงยังอยู่ในช่วงของการพูดคุยและทำความเข้าใจถึงผลดีและผลเสียท้ายที่สุดต้องถามตัวกรรมธิการว่าตกลงแล้วจะมีกรรมธิการนิรโทษกรรมไปทำไมหากไม่สามารถแก้วิกฤตการเมืองได้เช่นเดียวกับนายพงษ์พลยอดเมืองเจริญรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติงัดตัวเลขออกมาโชว์คดี 112 หมิ่นสถาบันกับคดี 116 ยุยงปลุกปั่นมีเพียงน้อยนิดคิดเป็น 2% เท่านั้นดังนั้นจึงแทบไม่มีความจำเป็นต้องนิรโทษกรรมแต่อย่างใดเหมือนสกิดพรรคก้าวไกลสะเทือนสาวก3 นิ้วหลงผิดข้างการเมืองคล้อยตามการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อล้มล้างการปกครองและสิ่งสำคัญหากร่างพรบนิรโทษกรรมตั้งใจสร้างความปรองดองสมานฉันท์คือลดผู้ขัดแย้งทางการเมืองให้มากที่สุดการนิรโทษกรรมคดีมาตรา 116 ปลุกปั่นและมาตรา 112 หมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์กันจริงๆผู้ที่ได้รับการนิรโทษกรรมเมื่อได้รับการนิรโทษกรรมไปแล้วขอย้ำว่าต้องมีกระบวนการสารภาพผิดและลงนามไม่กระทำผิดซ้ำอีกเป็นเรื่องสำคัญมากไม่เช่นนั้นอาจก่อความขัดแย้งระลอกใหม่กลับมาจะลากสถานการณ์ไปสู่วงจรแบบเดิมๆที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ขณะที่นายถาวรเสนเนียมอดีตแกนนำกปปสออกมาแตะเบรกและเตือนสติฝ่ายที่ต้องการนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งว่าความผิดตามมาตรา 112 จะให้นิรโทษกรรมหรือไม่ตนมองว่าการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์กับการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์แตกต่างกันตนต่อต้านการล้มล้างสถาบันมาโดยตลอดแต่ก็มีหลายคนหลายคดีที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการเช่นการแชร์โพสต์ของคนอื่นหรือถูกกลั่นแกล้งจึงต้องมาพิจารณาความหนักเบาของคดีเป็นหลักสำหรับในแง่การตีความตามหลักกฎหมายต้องพิจารณาให้ได้สัดส่วนกับการกระทำและโทษที่จะได้รับในความผิดตามมาตรา 112 ซึ่งต้องดูการกระทำของแต่ละคนแต่ละครั้งว่าเพียงพอให้นิรโทษกรรมหรือไม่หรือตั้งเงื่อนไขไว้ว่าให้นิรโทษกรรมแต่ถ้ากระทำผิดซ้ำจะนำความผิดจากการกระทำเดิมกลับมาลงโทษด้วยนี่เป็นกระบวนการสร้างความปรองดองผ่านการศึกษาหารือจับเขาคุยกันเพื่อหาข้อยุติทั้งนี้หากมีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการเพื่อพิจารณาความผิดในคดีมาตรา 112 เป็นการเฉพาะก็เห็นด้วยที่จะให้มีการลงลึกไปในแต่ละกรณีว่าเป็นการปฏิรูปหรือล้มล้างสถาบันมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ